ในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือ The Rules of Living Well ครับกฎแห่งการมีชีวิตที่ดีหากเราต้องการมีชีวิตที่ดีมีอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้มีกฎเกณฑ์อะไรบ้างที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กฎในการสร้างชีวิตที่ดีผ่านหนังสือเล่มนี้ครับ You are listening to The Library Podcast.ในเอพิโซดนี้ผมจะนำหนังสือของคุณริชาร์ดเทมพลาร์กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งครับเป็นฉบับภาษาอังกฤษ The Rules of Living Well ครับกฎในการสร้างชีวิตที่ดีผู้เขียนกับโค้ดบอกเอาไว้ว่านี่คือ a personal code ครับกฎชีวิตส่วนตัวเพื่อที่จะมีชีวิตสุขภาพกายใจที่ดีกว่ามีความสุขมากกว่าส่วนหนึ่งที่ผมให้ความสนใจก็คือคุณริชาร์ดเทมพลาร์จะได้แบ่งมิติของชีวิตออกมาเป็นหลายๆส่วนครับบางมิติคือการจัดสมดุลบางมิติคือความสัมพันธ์การทำงานหรือแม้แต่ความมั่งคั่งในชีวิตส่วนตัวเรามาเริ่มตรงนี้กันก่อนหนังสือเล่มนี้ได้เริ่มมิติแรกในชีวิตในเรื่องของบาลานซ์ครับชีวิตที่ดีจำเป็นต้องมีสิ่งนี้ครับจัดสมดุลชีวิตที่จะมีแต่ความสุขชีวิตที่มีแต่ความสบายไม่สามารถทำให้คนคนหนึ่งเติบโตได้บางครั้งก็ต้องเจอความท้าทายบางครั้งก็จะต้องเจอบทเรียนชีวิตจึงเปรียบเสมือนการจัดสมดุลครับเมื่อใดก็ตามที่หลุดสมดุลกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินไปคุณก็จะไม่มีความสุขคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ใช่ชีวิตที่น่าปรารถนาสักเท่าไหร่นักผมว่ากฎข้อนี้เป็นอะไรที่ลึกซึ้งครับมาดูกันว่าคุณริชาร์ดเทมพลาร์ให้คำนิยามในมิติการจัดสมดุลชีวิตว่าอย่างไรกฎข้อแรกสำหรับเฟสนี่ครับ follows your ups and down โอบรับชีวิตครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ในเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเป็นโชคร้ายโอบรับมาก่อนครับทั้งหมดมีเหตุผลที่เกิดขึ้นในตัวมันเองอยู่นี่คือกฎข้อแรกที่ผมนำมาให้นะครับชีวิตจะเป็นกราฟที่มีทั้งขึ้นมีทั้งลงบางครั้งมันจะลงโดยที่คุณไม่ได้เตรียมตัวและคุณก็ไม่ได้อยากเจอแต่บางครั้งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมครับมันทำให้ผมนึกถึงประโยคนึงของปรัชญาสโตอิกก็คือ Amor Fati โอบรับโชคชะตาหรือโอบรับชะตากรรมของชีวิตเพราะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาเพื่อคุณครับหนังสือเล่มนี้คุณริชาร์ดเทมพลาร์ได้เขียนเอาไว้แบบนี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตมันไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณมันเกิดขึ้นเพื่อคุณครับเพื่อคุณทั้งนั้นเลยข้อนี้ตรงตัวและเป็นอีกกรอบความคิดหนึ่งที่สำคัญมากและจะเป็นตัวชี้วัดเลยว่าคุณจะพอใจในชีวิตของตัวเองหรือไม่โอบรับชีวิตครับ เซนมาร์เก็ตบริการสั่งของจากญี่ปุ่นเว็บไซต์ที่จะช่วยคุณสั่งสินค้าจากญี่ปุ่นได้ง่ายๆเหมือนสั่งจากไทยเลยครับทำทุกอย่างได้ครบจบที่เดียวในเว็บทั้งการสั่งสินค้าชำระเงินติดตามพัสดุเลือกวิธีส่งได้เองไม่ต้องรอรอบพรีเก็บสินค้าในโกดังฟรี60วันการันตีความน่าเชื่อถือด้วยผู้ใช้งานกว่า 1.5 ล้านรายทั่วโลกครับเซนมาร์เก็ตพิเศษครับสำหรับผู้ชม The Library ที่น่ารักของผมรับแต้มสะสม800เยนจากเดิม500เยนเมื่อสมัครผ่านลิงก์ใต้ description ใช้นะครับเพราะผมเองก็ใช้ด้วยกฎข้อที่2 do what you want จงทำในสิ่งที่คุณปรารถนาผมจะมีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้คุณผู้ฟังครับเป็นนิทานเด็กคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ไปเจอมหาเศรษฐีท่านหนึ่งเด็กคนนั้นก็ไปที่มหาเศรษฐีครับแล้วก็อยากจะถามว่าทำอย่างไรให้ชีวิตมีความสุขผมจะเล่าเร็วๆนะครับมหาเศรษฐีท่านนั้นก็อยากจะสอนบทเรียนบางอย่างแต่สอนด้วยปากเปล่าเด็กก็อาจจะไม่เข้าใจก็เลยต้องการสอนด้วยประสบการณ์ที่เขาต้องมาเปรียบเทียบกับตัวเองมหาเศรษฐีท่านนั้นครับหยิบช้อนแล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็เอาให้เด็กแล้วมหาเศรษฐีคนนั้นก็บอกให้เด็กครับเดินรอบคฤหาสน์ของเขาโดยที่อย่าให้น้ำมันในช้อนร่วงแม้แต่หยดเดียวคนนั้นก็ทำตามครับเด็กก็ถือช้อนแล้วก็จ้องช้อนแล้วก็เดินวนรอบคฤหาสน์พอกลับมาที่มหาเศรษฐีเขาก็ถามกลับไปว่าเจ้าได้ดูพรมอันสุดสวยงามที่เราได้วางไว้หรือเปล่าเจ้าได้เห็นความสวยงามของคฤหาสน์ที่เราได้เดินผ่านหรือไม่ได้เห็นหรือเปล่าเด็กคนนั้นก็ตอบว่าไม่เห็นเลยเพราะมัวแต่จดจ่ออยู่กับน้ำมันที่อยู่บนช้อนทีนี้เศรษฐีคนนั้นก็ให้เดินอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ไม่ต้องจดจ่อแต่ถือไปเหมือนเดิมแต่ขอให้ดูพื้นที่รอบๆด้วยดูให้ดื่มด่ำไปเลยเด็กคนนั้นก็เดินอีกรอบหนึ่งครับแต่กลับมารอบที่2น้ำมันบนช้อนร่วงหมดเลยเห็นความสวยงามจริงแต่กลับเป้าหมายหลุดครับจุดโฟกัสหลุดมหาเศรษฐีก็เลยสอนเห็นไหมเมื่อใดก็ตามที่เธอโฟกัสกับเป้าหมายจนลืมดื่มด่ำระหว่างการเดินทางเธอก็จะไม่มีความสุขแต่เมื่อใดก็ตามที่เธอโฟกัสแต่การเดินทางโฟกัสแต่ความสุขแบบผิวเผินแต่ไม่มีเป้าหมายให้เดินตาม
เธอก็จะไม่มีความสุขเธอก็จะไม่มีอะไรมายึดเหนี่ยวจิตใจอยู่ดีฉะนั้นชีวิตมันคือการจัดสมดุลฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมนำกฎข้อนี้มาไว้ในการจัดสมดุลชีวิตครับชีวิตที่ประสบความสำเร็จต้องมีเป้าหมายแต่ชีวิตที่จะมีความสุขด้วยก็จะต้องรู้จักอยู่กับความสวยงามระหว่างการเดินทางนั่นเองผมจึงชอบในเรื่องของการจัดสมดุลครับเป็นอีกปรัชญาหนึ่งที่ผมเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะได้ค้นพบกันชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่อยู่ในจุดที่มันสมดุลเท่านั้นเองครับต่อไปเฟสที่2ผมจะพูดถึงเรื่องของ confidence ครับความมั่นใจความมั่นใจในที่นี้คือความมั่นใจในการใช้ชีวิตหากเราไม่มั่นใจกับตัวเองเราใช้ชีวิตเราก็จะไม่มีความสุขพอจะทำอะไรมันก็จะออกมาครึ่งๆกลางๆครับในประโยคนึงของหนังสือได้เขียนเอาไว้แบบนี้ครับ If you are going to be happiest and most successful you can be you need confidence หากคุณต้องการมีชีวิตที่มีความสุขและประสบความสำเร็จจนถึงจุดสูงสุดคุณต้องพึ่งพาเจ้าสิ่งนี้ครับความมั่นใจนั่นเองเขาบอกเอาไว้เลยว่าความมั่นใจจะทำให้คุณตัดสินใจในชีวิตได้ฉลาดมากขึ้นเมื่อคุณตัดสินใจแล้วคุณจะไม่ลังเลคุณจะไม่สงสัยในความสามารถของตัวเองหากคุณมี confidence ครับความมั่นใจคำถามก็คือแล้วถ้าเราต้องการสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นในชีวิตสร้างได้อย่างไรบ้างหนังสือเล่มนี้เขาจะแบ่งออกมาเป็นหลายข้อผมสรุปออกมาได้3ข้อครับข้อที่1 know yourself รู้จักตัวเองการรู้จักตัวเองในที่นี้ก็คือผมจะถามส่วนแรกก่อนตัวตนที่ดีที่สุดเท่าที่ตัวคุณผู้ฟังจะเป็นได้คนคนนั้นพูดจาอย่างไรแต่งตัวแบบไหนทำงานอะไรมีทัศนคติในการใช้ชีวิตอย่างไรลองคิดภาพคนคนนั้นดูครับถ้าคุณคิดภาพออกก็เท่ากับว่าคุณรู้จักตัวเองส่วนหนึ่งแล้วกับส่วนที่2อะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ดีอะไรคือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณมีเป้าหมายและ passion กับสิ่งนั้นอิคิไกนั่นเองครับคุณเกิดมาเพื่อค้นหาสิ่งนี้เช่นกัน เมื่อคุณค้นหาอิคิไกของตัวเองแล้วคุณก็จะรู้จักตัวเองมากขึ้นเพราะความสำเร็จส่วนใหญ่ของเราขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราตัดสินใจทำและสิ่งที่เราทำมันไปสร้างคุณค่าให้คนอื่นนั่นเองในข้อนี้ผมจะเอาบทเรียนของอิคิไกมาให้แถมด้วยนะครับอิคิไกจะแบ่งวงกลมเป็น4วงครับวงที่1คือสิ่งที่คุณหลงไหลสิ่งที่คุณทำได้เป็นวันเป็นคืนโดยไม่ต้องมีใครมาบังคับส่วนวงกลมที่2คือสิ่งที่คุณทำแล้วคุณทำออกมาได้ดีมากเลย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณเรียกว่าพรสวรรค์หรือเป็นพรแสวงอะไรก็ตามแต่คุณสามารถทำได้ดีและพัฒนาต่อยอดขึ้นไปได้วงกลมวงที่3คือสิ่งที่คุณทำแล้วโลกต้องการกับวงกลมวงที่4สิ่งที่คุณทำแล้วมันให้ผลตอบแทนเพราะเราก็จะต้องกินข้าวมีการใช้จ่ายในชีวิตใช่ไหมครับหากคุณรู้จักตัวเองทั้ง2ส่วนนี้คุณจะค้นพบเลยว่าเป้าหมายที่แท้จริงที่คุณจะไปคืออะไรนี่คือข้อแรกครับ know yourself ข้อที่2 difference is a good thing ความแตกต่างคือสิ่งที่ดีครับความแตกต่างในที่นี้ก็คือหากเราใช้ชีวิตตามคนส่วนใหญ่เราจะมีชีวิตที่สำเร็จได้หรือเปล่าคำตอบคืออาจจะได้ครับแต่ผมจะถามอีกคำถามหนึ่งแล้วเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าถ้าเราทำตามคนส่วนใหญ่ความสำเร็จนั้นจะเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ผมว่าคำถามตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจความแตกต่างคือสิ่งที่ดีครับความแตกต่างไม่ใช่ความแตกแยกนะครับความแตกต่างในที่นี้ก็คือความสำเร็จจำเป็นต้องพึ่งพาเขาเรียกว่า gut feeling ครับสิ่งที่เราต้องการจริงๆหากคุณผู้ฟังลองวิเคราะห์ดูครับทุกๆคนที่เขาประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นใครก็ได้ลองคิดถึงใครสักคนเขามักจะเป็นคนที่กล้าหาญกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่กลัวหรือไม่กล้าทำใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือความแตกต่างที่เขาเลือกที่จะเดิน ลองทำอะไรที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ดูบ้าง เพราะคุณจะไม่มีทางมีชีวิตที่โดดเด่นได้เลยถ้าทำตามคนส่วนใหญ่เท่านี้เลยครับนี่คือกฎข้อที่2ข้อที่3 your feelings are your own ความรู้สึกของคุณคุณคือเจ้าของเท่านี้เลยครับสำหรับคำแปลข้อนี้ความรู้สึกมักจะบอกอะไรบางอย่างให้คุณได้รับรู้เสมอหากคุณผู้ฟังมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Alchemist ครับ เมื่อใดที่คุณเลือกที่จะเดินทางตามโชคชะตาชีวิตจะมอบโชคดีให้คำว่าโชคดีในที่นี้บางทีอาจจะมาในรูปแบบอุปสรรคก็ได้ครับอุปสรรคอาจจะเป็นโชคดีก็ได้ครับหากคุณสามารถเรียนรู้และเอาไปต่อยอดในอนาคตได้อยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะเชื่อสัญชาตญาณแล้วเดินตามสิ่งนั้นหรือไม่บางทีตัวผมเองจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับหลายครั้งที่วางแผนแล้วมักจะไม่มีอะไรเป็นไปตามแผนเลย แต่ตัวผมเองก็จะต้องเชื่อเขาเรียกว่าความรู้สึกภายในหรือ gut feeling ในบางครั้งเพราะถ้าผมไม่เชื่อหลายครั้งผมจะเจอผลลัพธ์ที่ไม่ดีครับเมื่อผมไม่เชื่อสิ่งนั้นลองเอาบทเรียนนี้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตลองฟังเสียงข้างในตัวเองดูครับ
สิ่งนั้นคุณเป็นเจ้าของต่อไปจะเป็นส่วนที่3ครับคุณจะมีชีวิตที่ดีได้หรือ living well ได้คุณต้องมีเจ้าสิ่งนี้ครับ resilience ครับ resilience ในที่นี้คือการล้มแล้วลุกยืดหยุ่นไม่มีกรอบความคิดที่ว่าถ้าล้มแล้วก็ล้มเลยถ้าเกิดมาไม่เก่งก็คือไม่เก่ง growth mindset นั่นเอง resilience ครับคุณ Richard Templar เขาบอกเอาไว้ว่า resilience คือความสามารถในการปรับตัวชีวิตจำเป็นต้องปรับตัวไหมครับแทบตลอดเวลาเลยเมื่อใดก็ตามที่เรายึดติดอยู่กับความมั่นคงมากเกินไปในอนาคตมันจะมีความไม่มั่นคงบางอย่างหรือความไม่แน่นอนบางอย่างมาทำลายสิ่งที่เราเคยมีฉะนั้นกรอบความคิดแบบ resilience จึงจำเป็นมากเรามาเริ่มกันที่กฎข้อแรกสำหรับเฟสนี้ครับข้อที่1 be prepared โชคชะตาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกถูกท้าทายเสมอครับเสมอเลยไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดว่าคุณเรียนรู้มาเยอะขนาดไหนมีความสำเร็จที่ได้ครอบครองขนาดไหนแต่อีกสักพักหนึ่งมันจะมีความท้าทายบางอย่างเข้ามาโดยที่คุณอาจจะไม่ได้ต้อนรับเลยแต่นี่คือชีวิตครับฉะนั้นการเตรียมตัวเตรียมพร้อมรับมือกับ worst case scenario บางทีอาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ควรตัดสินใจที่ควรวางแผนก็ได้ครับผมชอบประโยคนึงที่ผมจำได้ก็คือ failing to plan is planning to fail ครับหากคุณไม่วางแผนชีวิตไม่เตรียมพร้อมสำหรับรับมือกับความล้มเหลวมันก็ไม่ต่างจากการที่คุณวางแผนที่จะเจอความล้มเหลวตั้งแต่เนิ่นๆกฎข้อนี้ตรงตัวครับเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตหากคุณเตรียมพร้อมคุณจะไม่กลัวหากคุณมีแผนคุณจะกล้าแสวงหาโอกาสถึงแม้คุณจะรู้ว่ามันมีความเสี่ยงก็ตามหากคุณไม่กล้าแบกรับความเสี่ยงความสำเร็จก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แทบไม่ต้องพูดถึงเลยครับเพราะสิ่งนี้จะไปควบคู่ด้วยกันยิ่งอยากสำเร็จก็ต้องแบกรับความเสี่ยงยิ่งต้องการความโดดเด่นต้องการความสำเร็จในการทำงานก็ต้องกล้าที่จะทำงานหนักเห็นไหมครับมันจะมีอะไรที่ต้องแลกมาเสมอเตรียมพร้อมนั่นเองครับกฎข้อที่2 find humor จงแสวงหาอารมณ์ขันครับมีอารมณ์ขันในการใช้ชีวิตนั่นเองไม่น่าเชื่อว่าผมเองจะมาพูดประโยคนี้ก็คือตัวผมเมื่อก่อนเป็นคนที่จริงจังครับไม่ว่าจะทำอะไรก็จะต้องจริงจังตลอดแต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ในเรื่องของศิลปะการพิชิตใจคนก็คือเจ้าอารมณ์ขันมันมีอิทธิพลมากที่จะกำหนดเลยว่าคุณจะสามารถพิชิตใจคนได้หรือเปล่าอารมณ์ขันในที่นี้ก็คือเรายังมองว่าอุปสรรคที่มันเจออย่างน้อยมันก็ยังมีเรื่องให้เราพอยิ้มได้ตลกได้นั่นเองหากให้พูดง่ายๆเลยก็คือไม่ต้องไปเครียดมากครับเพราะทุกอย่างมันมีทางออกมันมีทางแก้ยิ่งไปเครียดมากบางทีคุณจะยิ่งหาทางออกไม่เจอด้วยซ้ำฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวและสามารถฝึกได้ครับมีอารมณ์ขันกับอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนั่นเองทุกอย่างมีข้อดีและข้อเสียมี pro and con ครับกฎข้อที่3 you are in charge คุณคือผู้รับผิดชอบชีวิตของตัวเอง ข้อนี้เกี่ยวอะไรกับ resilience เมื่อใดก็ตามที่คุณมีกรอบความคิดที่ว่าไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นคุณคือผู้รับผิดชอบโดยเฉพาะสิ่งที่มันมีอิทธิพลกับโชคชะตาชีวิตของตัวคุณเองมีแค่คุณเท่านั้นครับเมื่อใดก็ตามที่เราเอานิ้วชี้ของเราไปชี้แล้วก็บอกคนอื่นว่าความผิดเป็นเพราะคุณความผิดเป็นเพราะสิ่งนั้นสิ่งนี้มันก็ไม่ต่างจากการที่คุณละทิ้งความรับผิดชอบในชีวิตของตัวเองและคุณปล่อยให้โชคชะตานำพาตัวคุณไปในที่ที่คุณไม่อยากไป นี่คือผลลัพธ์ที่คุณจะเจอครับหากคุณไม่ได้รับผิดชอบชีวิตของตัวเองมีประโยคนึงที่คุณ Richard Templar ได้เขียนปิดท้ายไว้ Be aware when fate or other people treat you badly that the more control you believe you have in recovering from the event เมื่อใดก็ตามที่คุณตระหนักว่าคุณควบคุมโชคชะตาชีวิตตัวเองได้คุณจะรู้สึกว่าคุณนั่นแหละคือคนที่ปรับเปลี่ยนผลลัพธ์หรือมีส่วนรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณอาจจะเจออุปสรรคในการทำงาน คุณอาจจะตกงาน คุณอาจจะทำผลงานอะไรออกมาได้ไม่ดี คนรับผิดชอบคือใครครับ คุณผู้ฟังนั่นเอง เราเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตของเรา นี่คือกฎข้อที่3กฎข้อที่4ครับ there are no shortcuts โลกนี้ไม่มีทางลัด โดยเฉพาะเรื่องของความสำเร็จหรือการเติบโตในชีวิต การรวยเร็ว การสำเร็จเร็ว การสร้างธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จพันล้านเร็วๆบางทีความสำเร็จเร็วๆเหล่านั้นอาจจะเป็นอุปสรรคในภายหลังก็ได้ครับความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นเร็วเกินไปมันมักจะไปทำลายตัวตนของคุณในอนาคตได้อย่างง่ายดายมันจึงมี case study ในชีวิตให้เราเห็นเยอะมากครับคนคนหนึ่งจากคนที่เคยทำงานหนักถ่อมตัวพอเขาประสบความสำเร็จเขาเริ่มไม่ฟังคนอื่นเขาเริ่มที่จะไม่ให้เกียรติคนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าเขาฉะนั้น ความสำเร็จเมื่อมันเกิดขึ้นช้าๆ นั่นเป็นสัญญาณที่ดี อย่าได้แสวงหาทางลัดในการเติบโตโดยเด็ดขาด เพราะนั่นมันจะกลายเป็นกับดักที่เป็นหลุมใหญ่มากๆในชีวิตครับ
นี่คือกฎข้อที่4ต่อไปผมจบเฟสที่3ครับเรื่องของ resilience เฟสที่4คือเรื่องของ exercise ครับนี่คือหนึ่งในส่วนของ rules of living well การออกกำลังกายคือหน้าที่แหละครับเมื่อใดก็ตามที่คุณไม่ตระหนักถึงสิ่งนี้คุณจะไม่มีทาง living well หรือมีชีวิตที่ดีได้เลยมาดูกันว่าเขาได้แบ่งกฎอะไรออกมาไว้บ้างกฎข้อที่1ครับ It's not about how you look การออกกำลังกายมันไม่ได้หมายความว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมีหุ่นที่ดีและมันไม่ควรเป็นจุดประสงค์ของการออกกำลังกายครับผมว่าข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังมาลองคิดไปด้วยกันการออกกำลังกายที่แท้จริงไม่ใช่การออกเพื่อที่จะหุ่นดีแต่คุณทำไปเพื่อที่จะมีสุขภาพที่ดีสุขภาพที่ว่านี้คือทั้งกายและใจครับ เพราะเรื่องของหุ่นคือผลพลอยได้แต่ต้องยอมรับว่าผู้คนส่วนใหญ่รวมถึงบางครั้งตัวผมเองก็เป็นครับออกกำลังกายเพื่อที่จะอยากมีหุ่นที่ดีเพียงอย่างเดียวเลยส่วนสุขภาพช่างมันสุดท้ายผลเสียมันก็ตามมาและมันเป็นผลเสียที่รุนแรงเสียด้วยเขาจึงแนะนำไว้แบบนี้ครับเหตุผลที่คุณออกกำลังกายอย่าเพิ่งไปโฟกัสหุ่นโฟกัสที่สุขภาพคุณก่อนเพราะถ้าสุขภาพคุณดีสิ่งอื่นๆที่มันจะตามมามันก็จะดีตามไปด้วยหากสุขภาพคุณพังสิ่งอื่นๆมันก็จะพังไปด้วยซึ่งมันไม่คุ้มเลยฉะนั้นครับการออกกำลังกายคือการดูแลสุขภาพนั่นเองข้อที่2 think yourself exercise จงมองว่าตัวเองคือคนรักสุขภาพครับอย่าบอกว่าตัวเองต้องไปออกกำลังกายแต่ขอให้บอกว่าคุณเป็นคนชื่นชอบในการออกกำลังกายผมว่าข้อนี้จะเป็นทริกที่เกี่ยวโยงกับจิตวิทยาอยู่ระดับหนึ่งก็คือเมื่อคุณผู้ฟังมองว่าตัวเองเป็นคนรักสุขภาพคุณจะเริ่มปรับสภาพแวดล้อมให้มันเหมาะกับความคิดของคุณในภายหลังฉะนั้นลองมองว่าตัวเองเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายครับคุณได้ออกกำลังกายเพราะคุณเป็นคนรักสุขภาพข้อที่3 habit ครับนิสัย ต้องยอมรับว่าการออกกำลังกายคือนิสัยที่ดีใช่ไหมครับนิสัยที่ดีในชีวิตสร้างยากครับแล้วมันต้องใช้วินัยหากมันไม่เป็นนิสัยทำได้วัน2วันก็หายแล้วครับหายไปเลยกลับมาไม่ได้ด้วยฉะนั้นการสร้างให้เป็นนิสัยสำคัญมากผมจะให้ทริกในการสร้างนิสัยแล้วกันมันจะเป็น3ลูปครับซึ่งมันเรียบง่ายมากการที่เราจะมีนิสัยอะไรเข้ามาในชีวิตอย่างเช่นคุณผู้ฟังอาจจะมีนิสัยที่ไม่ดีบางอย่างหรือนิสัยที่ดีก็ตามแต่มันถูกสร้างมาจาก3ส่วนก็คือ1 แรงจูงใจครับคุณอาจจะอยากทำสิ่งนี้คุณอาจจะอยากมีเป้าหมายยกตัวอย่างนะครับผมอยากหุ่นดีผมเลยตั้งเป้าหมายอันนี้คือแรงจูงใจ2คือการกระทำพอผมมีเป้าหมายผมเริ่มไปออกกำลังกายผมเริ่ม take action มีการกระทำ3คือ reward ครับรางวัลรางวัลเช่นอะไรบ้างสมมุติผมไปออกกำลังกายแล้วผมรู้สึกดีกับการได้ออกกำลังกายนั้นหรือผมอาจจะให้รางวัลตัวเองด้วยการให้ไปกินอะไรที่ตัวเองชอบให้ไปทำอะไรที่ตัวเองอยากทำบ้าง สมองจะจำครับสมองจะจำว่าอ๋อเมื่อมีแรงจูงใจเมื่อไปทำแล้วได้รางวัลสมองจะยึดติดกับนิสัยนี้สามารถเอาทริกนี้ไปใช้สร้างนิสัยที่ดีได้ครับจริงๆผมใช้เยอะเลยแต่ต้องยอมรับว่านิสัยทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนิสัยที่ไม่ดีสร้างได้ง่ายกว่าครับแล้วง่ายมากด้วยฉะนั้นระวังตรงนี้ให้ดีนิสัยคือสิ่งที่จะกำหนดโชคชะตาของคุณในอนาคตชีวิตนี้จะสำเร็จหรือล้มเหลวขึ้นอยู่กับเจ้าสิ่งนี้ครับ habit กฎข้อที่4 sleep ครับ การนอน การนอนคือสิ่งที่จะกำหนดว่าในวันนั้นจะเป็นวันของคุณหรือไม่ มันจะมีคำแนะนำหนึ่งที่ผมมักจะพูดเสมอก็คือหากไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นดูแลสุขภาพอย่างไรมาเริ่มดูที่การนอนของตัวเองก่อนหากยังไม่สามารถนอนถึง8ชั่วโมงและตื่นมารู้สึกไม่กระปรี้กระเปร่านั่นไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านั้นเลยครับนั่นคือสิ่งแรกที่จะต้องแก้ไขนั่นเองการนอนเป็นตัวแปรเลยว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีได้หรือเปล่าผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่รู้ว่าผมทำงานหนักหรือเปล่าแต่ผมจะไม่ให้อะไรก็ตามมาเบียดเบียนเวลาการนอนของผมเด็ดขาด หากผมนอนไม่ดีทุกๆวันที่ผมมานั่งอัดพอดแคสต์ผมอาจจะไม่สามารถพูดจาได้คล่องแคล่วก็ได้เพราะสมองไม่ได้รับการพักผ่อนเพียงพอนั่นเองมันรวมไปถึงเรื่องอื่นๆในชีวิตด้วยครับเมื่อคุณนอนไม่ดีคุณจะหงุดหงิดง่ายคุณจะหิวง่ายพอคุณหิวง่ายคุณจะเริ่มไปกินของที่มันไม่มีประโยชน์พอคุณกินคุณเริ่มน้ำหนักขึ้นคุณเริ่มไม่พอใจกับชีวิตคุณเริ่มไม่พอใจกับความสัมพันธ์รอบตัวด้วยทีนี้มันก็จะพังไปทุกด้านเลยนี่แค่การนอนนะครับฉะนั้นเริ่มต้นสร้างชีวิตที่ดีด้วยการนอนครับ คิดอะไรไม่ออกดูคุณภาพการนอนของตัวเองก่อนนี่คือส่วนที่4ครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ต่อไปส่วนที่5ผมจะพูดถึงเรื่องของอาหารครับฟูดครับอาหารคือเชื้อเพลิงที่จะทำให้คุณมีพลังงานในการใช้ชีวิตอาหารจึงเป็นตัวแปรที่สำคัญมากจะมีงานวิจัยหนึ่งครับคุณผู้ฟังอาจจะลองสังเกตกับตัวเองก็ได้
เมื่อใดก็ตามที่กินอาหารที่มีประโยชน์คุณจะมีความสุขแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณกินอาหารที่มันอร่อยจริงแต่มันไม่มีประโยชน์เลยคุณก็จะมีความสุขวงเล็บแค่ในระยะสั้นแต่เมื่อผ่านไปชั่วโมง2ชั่วโมงคุณจะเริ่มรู้สึกไม่พอใจกับตัวเองเผลอๆคุณอาจจะหิวมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเรื่องของอาหารผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จัดการได้ยากที่สุดแล้วครับตัวผมเองยังเกือบเอาไม่รอดเลยเพราะอาหารมันอิงอยู่กับความอยากของมนุษย์ เมื่อไหร่ก็ตามที่ฮอร์โมนความหิวออกมาการที่เราจะไปควบคุมฮอร์โมนตัวนั้นมันก็ไม่ง่ายครับเพราะมันจับต้องไม่ได้เลยมาดูกันว่าคุณ Richard Templar ให้คำแนะนำในเรื่องของอาหารว่าอย่างไรข้อที่1ครับ You really are what you eat คุณจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณกินวงเล็บจริงๆนะมีคำว่า really ครับคือมันจะมีประโยคหนึ่งที่คลาสสิกก็คือ you are what you eat ไม่ว่าคุณจะกินอะไรเข้าไปมันเป็น input เจ้า input พวกนั้นมันจะกลายเป็น output หากคุณรับขยะเข้ามา output ของคุณมันก็จะเป็นขยะตามไปด้วยอาหารที่ไม่ดีจะทำให้ชีวิตคุณไม่ดีนั่นเองและผมกล้าบอกเลยว่าคุณผู้ฟัง100%ที่ฟังผมอยู่เลือกเป็นครับว่าอาหารที่ดีเป็นแบบไหนเราสามารถรู้ได้ว่าอาหารแบบไหนดีต่อสุขภาพอาหารแบบไหนอาจจะทำลายสุขภาพผมเชื่อว่าทุกท่านรู้ครับคำถามก็คือแล้วทำไมมันยากจังเลยในการคุมอาหาร ต้องฝึกครับ อันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องฝึก แต่ทริกเริ่มต้นสำหรับกฎข้อนี้ก็คือ หากอยากรู้ว่าคุณจะสามารถฝึกฝนนิสัยการคุมอาหารของตัวเองได้หรือไม่ เดินไปเปิดตู้เย็นครับ ลองดูตู้เย็นของตัวท่านเลย ถ้าเปิดตู้เย็นมาเจออาหารที่มีประโยชน์เหมาะกับการพัฒนาคุณภาพของสุขภาพ คุณก็เป็นคนที่มีความสามารถในการคุมอาหารได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้ามันตรงกันข้ามล่ะ เปิดมาเจอขนมเจออาหารที่อุดมไปด้วยน้ำตาลก่อนเลย นั่นแหละครับ คือภาพสะท้อนคุณภาพอาหารในชีวิตของท่านเอง ต่อไปกฎข้อที่2ครับ don't diet อย่าไดเอตครับ คำว่าไดเอตในที่นี้ก็คือการมีกฎเกณฑ์ในการกินอาหารถ้ามองแบบเข้มงวดหน่อยก็คือการอดอาหารไปเลยการอดอาหารอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีหากเทียบกับเรื่องของสุขภาพที่คุณจะต้องแลกมาในภายหลังเพราะถ้าหากคุณผู้ฟังเปิดเข้าไปใน Social Media จะมีสูตรการไดเอตเพียบไปหมดเลย IF Keto IIFYI ผมก็จำไม่ได้เลยครับมีเยอะเกินแต่จุดสำคัญก็คือมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นวิธีที่คลาสสิกที่สุดเลยและคุณควรใส่ใจมากที่สุดด้วย สิ่งนั้นเรียกว่า calorie deficit ครับกับ nutrition balance calorie deficit ก็คือการประมาณแคลอรีต่อวันให้เหมาะสมกับตัวคุณมากที่สุดจำกฎข้อแรกได้ไหมครับชีวิตที่ดีคือการจัดสมดุลนี่แหละครับจัดสมดุลเต็มๆเลยจัดสมดุลปริมาณอาหารในชีวิตกับส่วนที่2ประมาณสารอาหารเพราะถ้ารับอาหารเข้ามาปริมาณเหมาะสมแต่ละอย่างสารอาหารไม่ได้เลยคุณก็จะรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีสุขภาพที่ดีสักเท่าไหร่นักนี่คือ2ส่วนที่จะต้องจัดสมดุลนั่นเองคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องไดเอตเลยก็ได้คุณแค่ปริมาณแคลอรีให้เป็นและรู้ว่าสารอาหารที่คุณกินเข้ามาเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์หรือไม่กฎข้อที่3 don't get hooked on sugar ระวังน้ำตาลครับ คือต้องยอมรับว่าสำหรับเฟสของอาหารจะมีกฎที่ซับซ้อนอยู่ระดับหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณผู้ฟังเปิดไปใน Social จะมีกูรูที่รู้เยอะกว่าผมแน่นอนแต่ผมจะแนะนำแค่สั้นๆก็คือน้ำตาลครับมันติดง่ายครับระวังให้ดีเมื่อใดก็ตามที่คุณติดน้ำตาลมากเกินไปผลเสียมันก็จะมีค่อนข้างเยอะเสพง่ายคุณอาจจะเป็นเบาหวานในภายหลังก็ได้มันก็จะย้อนกลับไปในกฎข้อแรกเลยครับ You really are what you eat ระวังนะครับ คุณจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณกินนั่นแหละ ต่อไปจะเป็นส่วนสุดท้ายครับ งานครับ การทำงาน ชีวิตความสำเร็จความพึงพอใจความมั่งคั่งรวมไปถึงความสุขสูงสุดในชีวิตขึ้นอยู่กับเจ้าสิ่งนี้ครับ work ครับ การทำงาน การทำงานงานคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์รู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่า หากคุณไม่มีงาน คุณจะรู้สึกว่าคุณจะอยู่ไปทำไม มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาคนเขาเกษียณครับเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขเขาหวนกลับไปในช่วงเวลาที่เขาต้องทำงานงานคือส่วนสำคัญในชีวิตแต่ถ้าไม่มีกรอบความคิดที่เหมาะสมในการทำงานงานก็อาจจะกลายเป็นใช้คำว่าเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ในชีวิตก็ได้ครับเพราะปัญหาส่วนใหญ่ของเราก็มาจากงานความสำเร็จส่วนใหญ่ของเราก็มาจากงานเราเลยต้องทำความเข้าใจสิ่งนี้ไว้ให้ดีก่อนหน้านี้ผมเองก็มีโอกาสได้ทำหนังสือ The Rules of Work ไปคุณผู้ฟังสามารถกลับไปฟังได้นะครับ แต่ผมจะสรุปกฎออกมาสั้นๆ เป็น4ข้อครับ ข้อที่1 stay motivated มีแรงขับเคลื่อนเสมอครับ สิ่งหนึ่งที่จะกำหนดได้ว่าคนคนนั้นจะทำงานและประสบความสำเร็จหรือไม่คือสิ่งที่เรียกว่าวิสัยทัศน์ครับ
คน2คนขยันเท่ากันแต่ถ้าไปถามคนหนึ่งถามว่าทำอะไรอยู่ทำงานและถามว่ามีเป้าหมายอะไรไม่รู้ก็แค่ทำงานตรงหน้าแต่เขาขยันมากเลยกับอีกคนหนึ่งขยันเท่ากันแต่ถามว่ามีเป้าหมายอะไรเขามีความฝันอยากจะทำสิ่งนี้อยากจะผลักดันองค์กรให้ประสบความสำเร็จท่านคิดว่าอนาคตในระยะยาวใครจะไปได้ไกลกว่ากันครับ นั่นแหละครับคำตอบผมเชื่อว่าทุกท่านจะตอบไปในทางเดียวกันการมีแรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากแรงบันดาลใจเป้าหมายวิสัยทัศน์มันจับต้องไม่ได้ครับแต่สิ่งที่มันจับต้องไม่ได้มันจะไปกำหนดการกระทำของเราที่มองเห็นและจับต้องได้ในภายหลังเสมอกฎข้อที่2 create boundaries จงมีเขาเรียกว่ามีขอบเขตครับมีขอบเขตในการทำงานต้องยอมรับว่าชีวิตการทำงานนะครับปัญหาส่วนใหญ่มันจะไม่ได้มาจากงาน แต่จะมาจากคนครับเพื่อนร่วมงานของท่านนั่นเองการมี boundaries หรือมีขอบเขตจึงเป็นเรื่องที่สำคัญการรักษาระยะห่างจากความสัมพันธ์สำคัญมากครับสิ่งนี้สำคัญมากไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในด้านใดก็ตามแต่หากคุณไม่มีขอบเขตในการทำงานคุณจะมีความทุกข์ประเภทที่ว่า1คุณปฏิเสธไม่เป็น2คุณจะยุ่งกับงานที่คุณไม่รู้ว่ามันใช่งานของคุณหรือเปล่ากับ3คือคุณจะเจอภาวะเบิร์นเอาต์ครับคุณจะรู้สึกว่าคุณทำงานเยอะก็จริง แต่คุณทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลย เพราะคุณไม่มีขอบเขตที่เหมาะสมในการวางตัวในที่ทำงานนั่นเอง ย้ำอีกครั้งนะครับ หากท่านลองสังเกตดีๆ ปัญหาส่วนใหญ่ในชีวิตการทำงานไม่ได้มาจากงานครับ มาจากคน ฉะนั้นการเข้าใจเรื่องของคนการมีขอบเขตที่เหมาะสมสำคัญมากกฎข้อที่3 communication ครับ talk ครับ การสื่อสารเป็นสิ่งที่จะกำหนดว่าคุณจะไปได้ไกลขนาดไหน การสื่อสารสำคัญขนาดไหน คือในช่วงก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ไปบรรยายเรื่องของกฎการทำงานนะครับ ผมเริ่มต้นด้วย communication เป็นกฎแรก ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น สมมุตินะครับ คุณผู้ฟังเป็นคนที่ทำงานเก่งมากเลย เก่งถึงขนาดที่ว่าคุณเป็นปรมาจารย์ได้ แต่คุณมีข้อแม้อย่างเดียว คุณสื่อสารไม่เป็น คุณไม่สามารถสื่อสารวิสัยทัศน์หรือความสามารถของคุณให้กับคนที่อยากจะเก่งเหมือนคุณได้ กับคนที่2เขาอาจจะไม่ได้เก่งเท่าคุณครับแต่เขาสื่อสารเป็นเขาสามารถขอความร่วมมือจากคนอื่นได้ไม่ว่าเขาจะมีเป้าหมายอะไรเขาสามารถนำคนได้คนที่2ต่อให้เขาจะไม่ได้เก่งเท่าคุณแต่ในอนาคตเขาจะประสบความสำเร็จไปได้ไกลมากเพราะเขามีเจ้าสิ่งนี้ครับ communication การสื่อสารการสื่อสารจะทำให้คุณสามารถขอความร่วมมือหรือความสนับสนุนจากผู้อื่นได้หากคุณสื่อสารไม่เป็นความเก่งที่คุณมีมันจะถูกจำกัดไว้ครับ ด้วยทักษะนี้เลยเรื่องของการสื่อสารจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากผมจะเล่าประสบการณ์หนึ่งให้คุณผู้ฟังก็คือในช่วงที่ผมบริหารองค์กรอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับผมมาเริ่มสังเกตว่าคนที่มีแนวโน้มที่จะได้เป็นหัวหน้าคนจะต้องมีทักษะนี้ต้องมีเลยครับถ้าไม่มีเขาจะกลายเป็นหัวหน้าที่แย่ในทันทีหากผมเอาคนที่ไม่มีทักษะการสื่อสารมาเป็นหัวหน้าผมจะเสียลูกน้องที่ดีคนหนึ่งไปแต่ได้หัวหน้าที่แย่คนหนึ่งมาคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับ นี่คือความสำคัญของทักษะการสื่อสารนั่นเอง ต่อไปกฎข้อสุดท้ายครับ Mind the team จงร่วมมือกับผู้อื่นและใส่ใจทีมครับ การทำงานคือการร่วมมือ หากคุณไม่สามารถร่วมมือกับคนอื่นได้ ความเก่งที่คุณมีมันจะไปได้ไม่ไกล หรือมันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์เลยก็ได้ หากคุณไปทำลายแรงบันดาลใจของคนในองค์กรทำให้คนองค์กรรู้สึกว่าเขาไม่อยากร่วมมือกับคุณ การทำงานมันก็จะกลายเป็นสถานที่ที่ไม่ได้มีความสนุกหรือความสุขอย่างไรเลย ฉะนั้น Mind the team ครับ นี่คือกฎข้อสุดท้ายที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังสำหรับเฟสของการทำงาน และเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับหนังสือทุกเล่มในร้านคือเนื้อหาที่พวกเราคัดเลือกมาให้และจะยินดีมากหากทุกท่านได้เรียนรู้ผ่านตำราที่พวกเราคัดเลือกมาให้นั่นเองและในวันนี้ครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมเองก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ